สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเรื่อยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครในอนิเมะเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันปีที่1ตอนที่2คดีลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทคลิปที่แล้วเราพูดถึงความใส่ซื่อและตรงไปตรงมาของรันไปแล้วคลิปนี้เราจะมาพูดถึงโลกสีหม่นเรื่องราวของคนที่จมดิ่งลงไปในทะเลอารมณ์สีดำและใครคนนั้นก็คือโมรินั่นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้โมริจะดูเป็นคนไม่เอาไหนมากกว่าตอนที่เขากินน้ำลำไยเมาไม่สนโลกสูบขนมแท่งปล่อยสำนักงานรกเลอะเทอะไม่เก็บกวาดลูกกลับมาจากสวนสนุกเห็นสภาพบ้านกับพ่อเป็นแบบนี้ก็กลายร่างเป็นแม่เลยบ่นจนโมริต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ให้บ่นว่าแต่เจ้าหนูที่ชอบเป็นนักสืบเราไปไหนไปเที่ยวด้วยกันมาไม่ใช่หรอได้ผลลูกเลิกบ่นแต่คิดมากเรื่องผู้ชายแทนหมอนั่นน่ะอาจจะออกไปกินข้าวเย็นกับพ่อแม่ที่เป็นนักเขียนของมันก็ได้ละมั้งโมริพยายามพูดไม่ให้ลูกคิดมากหรือเป็นห่วงชินิจิมากเกินไปแต่รอบนี้ไม่ได้ผลรันออกไปหาชินิจิเลยส่วนโมริที่รอกินข้าวก็อดไปจนถึงตรงนี้เรายังไม่รู้อะไรมากมีแค่โมริขี้เมาเป็นนักสูบขนมบ้านรกเลอะเทอะไม่เก็บกวาดไม่ดูแลตัวเองดูเป็นคนที่ไม่น่าพึ่งพาอะไรได้และมีลูกสาวคอยดูแลเรื่องงานบ้านและอาหารการกินให้โมริมีบทอีกทีตอนวิ่งลงบันไดมาปากก็พูดว่ามาแล้วแล้วสะดุดล้มตกบันไดเกือบทำให้ลูกสาวของตัวเองกับเด็กแปลกหน้าบาดเจ็บอะไรกันคะคุณพ่อลูกสาวถามโมริก็รีบตอบงานที่วางมาได้ครึ่งปียังไงเล่าลูกสาวเศรษฐีถูกลักพาตัวไปด้วยผู้ชายชุดดำประโยคนี้ตอบได้หมดเลยว่าทำไมโมริถึงดูเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้และพันใส่ชินิจิกับรันในตอนที่1สำหรับวัยผู้ใหญ่เงินแทบจะเป็นทุกสิ่งถ้าไม่มีเงินก็ใช้ชีวิตลำบากยิ่งมีลูกมีครอบครัวมีภาระหน้าที่ต้องจัดการและดูแลเงินยิ่งเป็นสิ่งสำคัญไม่ได้หมายความว่าให้ใช้ชีวิตทำงานหาเงินอย่างเดียวในหัวมีแต่คำว่างานและงานไม่พักผ่อนไม่ดูแลสุขภาพกินอาหารแปรรูปหรืออาหารแช่แข็งเป็นประจำเพื่อประหยัดเวลาทำงานดึกดื่นไม่ยอมนอนเช้ามาก็รีบตื่นไปทำงานต่อไม่เติมกำลังใจไม่ออกไปเที่ยวหรือพบปะผู้คนใหม่ๆเติมสีสันให้กับชีวิตหรือเพิ่มเรื่องราวดีๆที่น่าจดจำให้กับตัวเองถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าใช้ชีวิตแบบนั้นเลยนะอย่าทรมานตัวเองด้วยการไม่อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนและมีความสุขแรกๆอาจดีทุ่มเททำงานไฟลุกท่วมตัวหลังๆไฟมอดเพราะความเหนื่อยน้อยใจตัวเองเครียดกดดันเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นและอื่นๆอีกมากมายที่อาจชวนให้ปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพใจมาอยู่กับเราถ้ารู้ว่ากำลังทรมานตัวเองอยู่ก็พยายามหยุดนะเพราะตัวเราสำคัญกับเรามากยังไงล่ะเจ็บป่วยก็เราเสียใจก็เราอะไรก็เราเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะพาออกทะเลตามล่าหาสมบัติไปไกลกลับมาเรื่องโมริกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะหาสมบัติเจอก่อนพระเอกของอีกเรื่องโมริอยู่ในวัยผู้ใหญ่มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบซึ่งหลายอย่างต้องใช้เงินจัดการเท่านั้นเช่นค่าบ้านค่าอาหารค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นแต่โผล่มาให้เสียเงินเล่นๆการปรากฏตัวของชินิจินักสืบม.ปลายผู้มีชื่อเสียงโด่งดังทำให้โมริมีเวลาพักหายใจหายคอจากการทำงานเริ่มแรกคงดีอยู่หรอกพักสักวัน2 วันไม่เป็นไรสักอาทิตย์ก็ยังไหวชาร์จพลังเต็มพอดีพร้อมกลับไปทำงานแล้วถ้าเข้าวันที่8ล่ะไม่มีลูกค้ามาจ้างงาน8 วันเข้าอาทิตย์ที่2แล้วยังเงียบกริบถ้ามีลูกค้ามาจ้างงานเดือนละ2 ครั้งก็ยังคิดในแง่ดีได้อยู่คนแรกมาต้นเดือนคนที่2มากลางเดือนจะสลับกันมาต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนก็ไม่เป็นไรขอแค่มาจ้างงานก็พอแล้วถ้าเดือนหนึ่งโมริมีลูกค้ามากกว่า2 คนล่ะนี่เริ่มไม่ใช่การพักผ่อนแล้วนะในขณะที่โมริว่างงานข่าวการสืบคดีและชื่อเสียงของชินิจิก็แพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้างนักสืบม.ปลายผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเชอร์ล็อกโฮมส์แห่งปีเฮเซผู้กอบกู้วงการตำรวจของญี่ปุ่นทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ต่างก็ลงข่าวเรื่องชินิจิเผลอๆในวิทยุก็มีข่าวเรื่องชินิจิเหมือนกันโมริไม่ใช่คนโง่ออกข่าวขนาดนี้เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าลูกค้าหายไปไหนนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาแสดงท่าทางโมโหชกรูปชินิจิในหนังสือพิมพ์และพานใส่รันในตอนที่1จะไม่โมโหได้ยังไงครึ่งปีแล้วไม่มีใครมาจ้างงานโมริก็คนต้องกินข้าวให้อิ่มท้องไม่ได้สังเคราะห์แสงได้แบบพืชสักหน่อยถ้าทำแบบนั้นได้ก็ไม่มีใครต้องทำงานหาเงินหรือเครียดกับปัญหาเรื่องเงินทองหรอกเริ่มออกทะเลมาต่อที่โมริดูเหมือนโมริจะโทษชินิจิที่แย่งงานแย่งลูกค้าตัวเองไปใช่ในตอนที่1โมริทำแบบนั้น
แต่ดูสภาพโมริตอนที่2สิโมริไม่ดูแลตัวเองกินน้ำลำไยเมาสูบขนมแท่งลมปอดบ้านช่องไม่ทำความสะอาดเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองถึงขั้นออกปากยอตัวเองว่ายอดนักสืบโมริโคโกโร่สิ่งที่เกิดขึ้นกับโมริไม่ใช่แค่ทำให้เขาเครียดในใจโมริมีความโกรธเกลียดซึ่งเป้าหมายของอารมณ์นั้นไม่ใช่ชินิจิแต่เป็นตัวเขาเองโมริโกรธที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้บางทีอาจตั้งคำถามในเชิงลบกับตัวเองด้วยว่าเพราะเขาไม่เก่งหรือมีชื่อเสียงแบบชินิจิใช่ไหมลูกค้าถึงไม่มาจ้างงานพอรู้สึกแย่มากๆหรือถูกอารมณ์สีดำถมใส่เข้าเยอะๆเราก็จะเริ่มหาทางให้ตัวเองหลุดพ้นจากอารมณ์นั้นถ้าไม่มากเกินไปยังอยู่ในระดับที่รับไหวการดูหนังฟังเพลงอาจช่วยได้แต่ถ้ามากเกินกว่าจะรับไหวก็ต้องใช้อะไรที่มากกว่านั้นสิ่งที่โมริเลือกคือน้ำลำไยกับขนมแท่งถึงในตอนหน้าน่าจะเห็นว่าโมริกินน้ำลำไยและสูบขนมแท่งเป็นเรื่องปกติเมาเพ้อพูดมากหรือเมาหลับเป็นปกติแต่สำหรับตอนนี้โมริกินกับสูบมากเกินไปเยอะเลยโมริใช้นิโคตินในขนมแท่งกระตุ้นสมองให้หลั่งสารความสุขและกินน้ำลำไยหนีความรู้สึกสีดำที่กำลังโถมใส่เมาหลับไปซะก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงเหรอไม่จริงหรอกทั้งสองอย่างช่วยได้แค่ชั่วคราวเลิกสูบอาจจะหงุดหงิดอารมณ์เสียมากกว่าเดิมเพราะติดนิโคตินในขนมแท่งส่วนเรื่องเมาตื่นมาก็จำได้หมดยิ่งจำได้ก็ยิ่งโกรธเกลียดตัวเองเครียดน้อยใจวนไปเรื่อยๆจนเริ่มทำร้ายตัวเองด้วยการด้อยค่าตัวเองเพราะไม่เก่งเพราะไม่ดีเพราะไม่มีชื่อเสียงเพราะเป็นคนไม่เอาไหนเพราะไม่มีค่าให้ใครสนใจลูกค้าก็เลยไม่มาจ้างงานผู้หญิงที่แต่งงานด้วยก็หนีไปโมริไม่เก็บกวาดบ้านไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนสกปรกซกมกแต่เป็นเพราะเขาไม่มีแรงจูงใจอะไรที่เคยทำได้ก็ไม่อยากทำหมดแรงใช้ชีวิตในวันว่างไปกับความเบื่อหน่ายและหดหู่แล้วความคิดที่ว่าทำความสะอาดบ้านไปก็ไม่มีใครมาจ้างอยู่ดีก็เด้งเข้ามาในหัวคิดน้อยใจตัวเองบ่นกับตัวเองว่าตอนนี้ไม่ว่าใครก็ไปจ้างเจ้าเด็กนั่นหมดแล้วก็วนไปแบบเดิมโทษชินิจิโกรธเกลียดตัวเองสูบขนมแท่งกินน้ำลำไยให้เมาบ้านช่องปล่อยรกยิ่งเห็นสภาพบ้านยิ่งน้อยใจเก็บกวาดไปก็ไม่มีใครมาจ้างอยู่ดีทุกวันเป็นแบบนี้ก้าวผ่านไปไม่ได้วนเวียนไปเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดการจมอยู่ในทะเลอารมณ์ทำให้โมริมองข้ามหลายอย่างไปเขาลืมไปแล้วว่าตัวเองเก่งแค่ไหนที่อยู่มาได้จนถึงตอนนี้ลืมไปแล้วว่าที่ผ่านมาทุ่มเททำงานหนักแค่ไหนและลืมไปแล้วว่ามีกี่คนที่เชื่อใจจ้างงานเขาที่สำคัญคือลืมไปแล้วว่าเขาสามารถรับผิดชอบทั้งภาระและหน้าที่ของตัวเองได้ทั้งที่ไม่มีลูกค้ามาจ้างงานเลยครึ่งปีรอดมาได้6เดือนโมริเก็บเงินสำรองไว้ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเยอะแค่ไหนความสามารถในการบริหารจัดการเงินของโมริคงอยู่ในระดับเทพเลยมั้งสถานการณ์แบบนี้อาจทำให้โมริคิดวนเวียนในหัววันละหลายครั้งจะผ่านไปได้ยังไงเมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบสักทีแต่ละวันกว่าจะผ่านไปช่างยากเย็นเหลือเกินในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้อยากแนะนำให้อ่านนี่หัวใจคุณหายไปไหนนะแน่นอนว่าอ่านแล้วลูกค้าก็ยังไม่มาจ้างหรอกแต่อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาไม่ใช่เรื่องผิดปกติโมริสามารถร้องไห้เครียดหรือนิสัยไม่ดีได้บ้างบางครั้งที่สำคัญคือทุกคนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันหมดแต่ทุกอย่างจะผ่านไปไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามใครสนใจหรืออยากอ่านหนังสือเล่มนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแปะไว้ให้แล้วพูดถึงด้านมืดในช่วงชีวิตหนึ่งของโมริไปแล้วจะขาดด้านสว่างไปได้ยังไงคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงการฟื้นคืนชีพของยอดนักสืบโมริโคโกโร่การทำงานแรกหลังจากห่างหายไปนานถึงครึ่งปีจะเป็นยังไงอยากรู้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าการไขคดีการลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทของโมริจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าชอบกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ